ช่วงโรคระบาดแบบนี้ก็จะมีผู้คนเยอะแยะนะคะในเมืองโคเปนเฮเกนแม่อ้อนก็เลยข้ามสะพานมาห่างไกลผู้คนหน่อยมาเปิดหูเปิดตากันในช่วงหลังจากที่ปิดตัวเองอยู่บ้านมานานหลายวันนะคะช่วงที่มีโรคระบาดก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างไม่ว่าจะสังคมหรือทางด้านเศรษฐกิจซึ่งทุกคนก็จะเห็นความชัดเจนก่อนโควิดและก็หลังโควิดซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้มันก็ทำให้ชีวิตของเรานั้นเปลี่ยนไปเหมือนกันแม่อ้อนก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงในชีวิตซึ่งแม่อ้อนจะพูดในตอนแรกๆที่มาเดนมาร์กว่าชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงยังไงจะได้ให้ทุกคนที่คิดวางแผนจะมาต่างประเทศได้เป็นแนวทางเพื่อใช้ในการตัดสินใจชมบรรยากาศเพลินๆในคลิปไปด้วยนะคะแล้วก็ฟังที่แม่อ้อนเล่าไปด้วยก็คือตอนแรกเลยที่ตัดสินใจมาเดนมาร์กนี้ก็ไม่ได้คาดฝันมาก่อนชีวิตปกติของแม่อ้อนก็ทำงานทุกวันแล้วก็ส่งลูกเรียนไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวที่ไหนหรอกค่ะเพราะว่าต้องรับผิดชอบลูกแล้วก็มีพี่ชายมีคุณพ่อที่มีบ้านอยู่ใกล้เคียงกันก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นแล้วอยู่ต่อมาก็มีโอกาสได้รู้จักกับสามีคนปัจจุบันนี้นะคะก็ใช้เวลาพูดคุยกันตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรก็เพียงแต่เราอยากจะหาคนที่พูดคุยภาษาอังกฤษด้วยเพราะโดยส่วนตัวนี่จะเป็นคนชอบพูดภาษาอังกฤษอยู่แล้วทีนี้พอพูดไปพูดมาก็มีความรู้สึกว่าเขากำลังหาคนที่จะสร้างครอบครัวกับเขาก็ทำความรู้จักกับเราเริ่มทำความรู้จักกันจากนั้นเขาก็ขอที่จะมาเยี่ยมเราอยู่ที่ประเทศไทยตอนแรกเราก็ไม่อยากให้เขามาเพราะว่ามีความรู้สึกว่ากลัวแล้วด้วยความที่เราไม่ค่อยมีโอกาสที่จะไปที่ไหนส่วนมากเราก็จะทำงานแล้วก็อยู่บ้านซึ่งก็อยู่ในอำเภอของเรานั่นเองเขาก็อ้อนวอนขอมาแล้วก็ปฏิเสธไปหลายครั้งแต่ในที่สุดเขาก็ขอมาจนได้เขาก็มาเยี่ยมแล้วก็ไปทำความรู้จักกันพบเจอกันเรียนรู้นิสัยใจคอกันจากนั้นเขาก็กลับไปประเทศและผ่านไปประมาณสัก3 เดือนเขาก็ชักชวนให้ไปเยี่ยมที่ประเทศเดนมาร์กหลังจากที่เราไปเยี่ยมเยือนเขาที่ประเทศเดนมาร์กแล้วเขาก็ขอแต่งงานเราและก็คุยกันเรื่องลูกเพราะว่าเรามีลูกที่อยู่เมืองไทยเขาก็ให้เอาลูกไปที่เดนมาร์กด้วยทั้ง2 คนเพราะเขาคิดว่าที่นู่นจะมีโอกาสในการศึกษามากกว่าก็เลยทำเรื่องทำราวทำเอกสารต่างๆทำเรื่องทุกอย่างเสร็จเรากับลูกก็เดินทางไปที่เดนมาร์กพร้อมกันไปอยู่เป็นครอบครัวนะตอนนั้นก็คือยังคิดอยู่ว่าตัดสินใจถูกหรือผิดนะแต่ด้วยความที่โดยส่วนตัวแล้วจะเป็นคนชอบความเปลี่ยนแปลงและความท้าทายก็เลยมันทำให้เราตัดสินใจไม่ยากและเราคิดว่าเราจะมีโอกาสอะไรที่ดีกว่าที่อยู่เมืองไทยก็เลยตัดสินใจไปก่อนตัดสินใจไปก็มีปัญหากับครอบครัวอยู่นิดนึงเพราะว่าทางพี่ชายและญาติพี่น้องที่อยู่เมืองไทยเขาก็มีความเกรงกลัวว่าผู้ชายคนนี้เขาจะดีไหมเขาจะดูแลเราดีไหมเพราะว่าตัวครอบครัวเองแล้วก็ตัว
สามีเองก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะได้คอนแทคกันได้พูดคุยทำความรู้จักอะไรกัน ก็ทำให้เขาไม่เกิดความไม่มั่นใจเขาก็ห้ามตอนแรกห้ามไม่ให้ไปแต่เราก็คิดว่าเราโตพอที่จะตัดสินใจอะไรทุกอย่างได้แล้วเราก็เลยตัดสินใจแล้วเราก็คุยกับลูกว่าแม่ตัดสินใจจะไปแล้วนี่จะเห็นด้วยไหมอยากจะไปด้วยไหมแต่ในที่สุดลูกทั้งสองคนเขาก็ตัดสินใจที่จะไปกับเราไปช่วงแรกก็จะมีปัญหาการสื่อสารโดยเฉพาะลูกชายทั้งสองคนการสื่อสารภาษาอังกฤษเขาก็ยังไม่คล่องก็เกิดปัญหาอยู่เหมือนกันในการเข้าใจผิดและด้วยความที่คนไทยนิสัยแบบไทยๆเขาก็ยังติดนิสัยอยู่พอไปอยู่นู่นแล้วมันต้องปรับตัวไปเรียนรู้นิสัยแบบฝรั่งอีกทีนึงก็เริ่มเรียนรู้ไปเรื่อยๆไปอยู่ได้สัก2 ปีเด็กๆก็ปรับตัวทั้งภาษาทั้งการดำเนินชีวิตการไปโรงเรียนการทำงานเขาก็จะทุกอย่างเรียนรู้ถือว่าพร้อมที่จะดำเนินชีวิตซึ่งมันก็โชคดีที่ทุกอย่างมันสามารถจะปรับตัวได้ก่อนที่โควิดจะมาคือแม่อ้อนไปอยู่นี่ได้2 ปีก่อนโควิดจะมาพอดีเพราะว่าถ้าเด็กไปในช่วงโควิดนี่จะเห็นสภาพสังคมสภาพผู้คนอะไรนี่มันจะต่างกันมากกับช่วงก่อนโควิดเพราะฉะนั้นเขาไปในช่วงก่อนโควิดทำให้เขาเรียนรู้สภาพสังคมอะไรที่แท้จริงของเดนมาร์กว่ามันเป็นยังไงเขาได้เรียนรู้ภาษาอย่างเต็มที่ไปโรงเรียนเต็มที่ทุกอย่างก็คือเต็มที่ในช่วง2 ปีแรกก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไปในทางที่ดีส่วนแม่อ้อนก็พัฒนาภาษาไปโรงเรียนแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้วัฒนธรรมทางโน้นเริ่มมีเพื่อนเริ่มที่จะรู้กฎกติกากฎหมายอะไรของเขาต่างๆทำให้เราอัพตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะอยู่ในสังคมของเดนมาร์กได้ถ้าจะเปรียบเทียบไปแล้วการเปลี่ยนแปลงชีวิตระหว่างอยู่เมืองไทยกับเดนมาร์กมันก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นความแตกต่างก็มีความแตกต่างเดนมาร์กก็มีทั้งสิ่งที่เป็นแง่บวกและก็แง่ลบเมืองไทยก็เหมือนกันก็มีทั้งที่ดีและไม่ดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้โอกาสนี้ที่จะใช้ชีวิตอยู่ทั้ง2 ประเทศก็คือพยายามที่จะกลับไทยให้ได้ทุกปีบ้านช่องอะไรเราก็ยังมีอยู่ที่นู่นเราสามารถที่จะไปพักผ่อนในเวลาเราฮอลิเดย์ส่วนอยู่เดนมาร์กลูกๆก็เรียนหนังสืออยู่ที่นี่ใช้ชีวิตทำงานอยู่ที่นี่เราก็เหมือนอยู่คาบเกี่ยวทั้ง2 ประเทศการติดต่อสื่อสารอะไรกันก็ยังมีตลอดระหว่างครอบครัวที่อยู่ไทยกับอยู่เดนมาร์กก็คือในแง่มุมของแม่อ้อนนี้มีความสุขที่จะอยู่ทั้ง2 ประเทศซึ่งในอนาคตก็คิดไว้ว่าน่าจะใช้ชีวิตที่นู่น 3-4 เดือนบ้างมาเดนมาร์ก 3-4 เดือนบ้างแล้วแต่โอกาสแต่ถ้าจะให้ทิ้งเมืองไทยเลยก็ไม่ทิ้งก็คือยังรักจริงๆแล้วยังรักเมืองไทยรักหลายสิ่งหลายอย่างความอบอุ่นของความเป็นไทยอาหารอากาศที่อบอุ่นแต่ก็รักเดนมาร์กเหมือนกันในอีกหลายๆด้านเรื่องกฎระเบียบสวัสดิการอากาศที่ไม่ร้อนจนเกินไปการศึกษาที่ลูกๆได้รับมันมีข้อดีข้อเสียทั้ง2 ด้านที่เราไม่สามารถที่จะตัดฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปได้ก็เลยมีความสุขกับทั้ง2 ประเทศฝากถึงสาวๆไทยที่กำลังหาคู่อยู่ตอนนี้และกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือการย้ายจากเมืองไทยมาสู่ต่างประเทศก็ต้องคิดพิจารณาให้ดีแล้วที่สำคัญเราต้องศึกษาลักษณะนิสัยของคนกฎระเบียบต่างๆถ้ามีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายมาแล้วนี่เราจะเกิดผลอะไรขึ้นบ้างแล้วสิ่งที่ดีหรือไม่ดีนี่คือต้องใช้เวลาสักหน่อยในการหาข้อมูลนะคะ
ก่อนที่จะตัดสินใจที่จะแต่งงานหรือเกิดการโยกย้ายจากประเทศไทยมาต่างประเทศซึ่งบางคนเริ่มแรกนี่อาจจะดีแต่พออยู่ไปนี่ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดตั้งแต่เริ่มต้นเพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนเผื่อไว้ถ้ามันไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดนี่เราจะทำยังไงโดยเฉพาะคนที่มีทรัพย์สินอะไรต่างๆที่อยู่เมืองไทยเราไม่จำเป็นจะต้องคิดว่าฉันแต่งงานหรือฉันต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วฉันต้องขายทุกสิ่งทุกอย่างฉันจะไปอยู่ที่โน่นฉันจะสร้างหลักสร้างฐานไม่กลับมาเลยแล้วก็ขายทุกสิ่งทุกอย่างที่เมืองไทยถึงเราจะไปอยู่ต่างประเทศเราก็กลับสักปีละครั้งนี่เราก็ต้องไปฮอลิเดย์อยู่ดีไม่ที่ใดก็ที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเมืองไทยนี่เหมาะสำหรับที่จะเป็นที่ฮอลิเดย์ของเราเป็นอย่างดีแล้วโอกาสที่เรามาฮอลิเดย์เราสามารถกลับมาเยี่ยมญาติมาได้รับความอบอุ่นจากครอบครัวได้อีกด้วยถ้าใครที่มีทรัพย์สินอะไรอยู่เมืองไทยก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องขายหรือถ่ายโอนให้คนอื่นเราก็ยังคงรักษาไว้เผื่อเรากลับไปแล้วก็ยังมีที่รองรับเราแบบสบายใจนะคะแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือการศึกษาหาข้อมูลให้รู้จริงๆก่อนที่เราจะตัดสินใจอะไรไม่ใช่เราจะฟังจากคำบอกเล่าของเพื่อนมาว่าเห็นเพื่อนเขาไปอยู่แล้วก็มีบ้านมีรถให้คิดเสมอว่าในยุคสังคมเศรษฐกิจปัจจุบันนี้มันยากนักที่จะใครได้สามีที่รวยก็คือมันมีน้อยเปอร์เซ็นต์มากที่จะได้แบบนั้นส่วนมากทุกคนก็คือต้องทำงานหาเงินเพราะฉะนั้นถ้าจะคิดโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตมาสู่เมืองนอกก็อย่าอยู่ในโลกแห่งความฝันจนเกินไปให้อยู่ในโลกความเป็นจริงแล้วก็อย่าฟังจากคนโดยเชื่อโดยไม่มีเหตุผลฟังมาแล้วก็คือต้องหาข้อมูลที่เป็นความจริงเพิ่มนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมีความมั่นใจยึดมั่นในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเมื่อทุกคนที่ฝันอยากจะโยกย้ายมาต่างประเทศตัดสินใจจะได้ไม่ผิดพลาดนะคะเพื่อนๆมีความฝันอยากจะย้ายไปประเทศไหนบ้างอยากไปทำงานอยากไปเรียนหรือติดตามครอบครัวก็มาเล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์ได้นะคะหรือใครที่อยู่ในช่วงตัดสินใจในการที่จะแต่งงานหรือเปลี่ยนแปลงในชีวิตหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ได้บ้าง